สวัสดีค่ะวันนี้ JP on the go ยังอยู่ที่นอร์เวย์อยู่นะคะเราจะพาคุณเดินทางเส้นทางสวยงามที่เขาบอกว่ารวบรวมความเจ๋งของนอร์เวย์เอาไว้ทั้งหมดเลยนะแล้วเป็นการขึ้นรถไฟลงเรือล่องไฟยอทเป็นเส้นทางที่สวยงามมากจริงจากเบอร์เกนไปออสโลหรือจากออสโลมาเบอร์เกนก็ได้นะคะแล้วเราจะบอกวิธีการจองตั๋วเดินทางอย่างละเอียดเลยนะคะซึ่งจะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าไปจองทัวร์รวมทั้งหมดนะคะกับเส้นทาง Norway in a nutshell ตอนที่แล้วนะคะเราบินจากโลโฟเทนมายังเบอร์เกนในช่วงบ่ายเย็นค่ะมาถึงเบอร์เกนก็ประมาณเกือบทุ่มหนึ่งละเบอร์เกนเนี่ยเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของนอร์เวย์เลยนะคะอยู่ทางตะวันตกแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางเส้นทาง Norway in a nutshell เนี่ยเดินทางไปยังออสโลที่เป็นเมืองใหญ่อันดับที่1อยู่ทางตะวันออกนั่นเองด้วยความที่เส้นทาง Norway in a nutshell เราจะเดินทางพวกนี้เนี่ยเป็นการเดินทางไกลแล้วมีการต่อเรือต่อรถไฟลงรถอะไรหลายทอดมากนะคะเราเลยเลือกที่จะใช้บริการส่งกระเป๋าในเว็บนี้เลยนะคะโดยราคาเนี่ยไปละ375 น็อกตอนเราเดินทางนะตอนนี้ขึ้นเป็น400 น็อกแล้วนะคะก็ประมาณ 1,200 กว่าบาทเกือบ 1,300 บาทแล้วก็จะส่งจากโรงแรมถึงโรงแรมเลยนะคะเราอาจจะต้องทำกันบ้านเช็คนิดนึงว่าโรงแรมที่เราพักเข้าร่วมกับอันนี้นะเซอร์วิสอันนี้เช็คได้ในเว็บเขาเช่นกันค่ะเราจะต้องนำกระเป๋าเนี่ยไปฝากทางโรงแรมก่อน 6:30 ของเช้าวันจะเดินทางนะคะที่ City Box Bergen เขาให้นำกระเป๋าไปเก็บไว้ในห้องluggage storage โดยไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะและเราจะต้องเขียนชื่อเราแล้วก็เบอร์การจองเซอร์วิสอันนี้แท็กไว้ที่กระเป๋าห้อยแท็กไว้หรือถ้าไม่มีก็สามารถขอกระดาษ A4 จากทางโรงแรมเพื่อจะแปะเอาไว้ที่กระเป๋าให้เจ้าหน้าที่ที่มารับกระเป๋าเห็นได้ด้วยนะคะเส้นทาง Norway in a nutshell สามารถเดินทางได้ในวันเดียวนะคะแต่ว่าต้องออกจากเบอร์เกนแต่เช้ามืดแล้วก็ไปถึงออสโลดึกมากเลยค่ะเราคิดว่าเราจะแบ่งนะคะไปนอนค้างคืนที่ฟลอมดีกว่านะคะเราก็เลยเลือกเที่ยวครึ่งวันที่เบอร์เกนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะออกเดินทางในช่วงบ่ายๆประมาณบ่าย 2ได้ชิมฮอทดอกกวางเรนเดียร์เจ้าดังของเบอร์เกนแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวเบอร์เกนให้อีกทีนึงนะไม่ต้องห่วงตอนนี้เรามาออกเดินทางไปยังฟลอมกันดีกว่าเราจะเริ่มจากการเดินนะคะจาก City Box Bergen ไปยัง Bergen Station แอปที่เราใช้จองตั๋วรถไฟล่วงหน้านะคะประมาณ2 เดือนนะคะคือแอป VY เราจะพิมพ์ค้นหาจาก Travel from ก็คือ Bergen Station Station เขาสะกดแปลกหน่อยนะ STASJON แล้วก็ไปที่ Gudvangen Ferjekal เป็นอันที่มีรูปเรือนะคะเราพิมพ์ Gudvangen ก่อนแล้วก็ดูอันที่มีรูปเรืออันบนสุดอันนั้นเป็นท่าเรือนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปลงเรือล่องฟยอร์ดต่อที่กัดเบนเกนเวลาเราจองตั๋วล่วงหน้านะคะเราจะต้องเปลี่ยนเวลาเดินทางนะคะจากตรง Depart Now นะไปกดปุ่ม Change แล้วก็เลือกวันเวลาที่เราสะดวกจะเริ่มเดินทางค่ะอย่างเราเป็นช่วงบ่ายเราก็จะตั้งไว้สักบ่ายโมงครึ่งบ่าย2อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กด Confirm ได้เลยเราก็จะมีวิธีเวลาที่เราเดินทางได้อยู่ข้างล่างนะคะเราดูมาแล้วว่าตอนบ่าย 2:23 เนี่ยแล้วเราไปถึงกัดแวนเกนท่าเรือเนี่ย 4:45 มันจะไปแมทกับรอบเรือเฟอร์รี่พอดีเราก็เลยเอารอบนี้นะคะการเดินทางนะคะช่วงแรกจะเริ่มจากนั่งรถไฟ R40 เนี่ยนะคะจากเบอร์เกนไปที่วอสสเตชันก่อนแล้วต่อจากนั้นเราจะต้องต่อรถบัส 950 จากวอสไปกัดแวนเกนค่ะซึ่งรถบัสเนี่ยในแอป VY ไม่สามารถจองตั๋วได้นะคะเขาก็เลยเตือนไว้ว่าเราไม่ได้ขายตั๋วของรถบัสนะแล้วก็มีเวลาต่อรถบัสเนี่ย9 นาทีค่ะเราก็เช็คแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปซื้อตั๋วรถบัสอีกแอปหนึ่งนะคะนี่เขาเตือนอีกทีว่าเราไม่ได้ขายตั๋วรถบัสนะคะเราก็กด continue ได้เลยราคาจะอยู่ด้านล่างเนาะอันนี้เป็นแบบสามารถเปลี่ยนได้รีฟันได้กด continue นะคะแล้วก็รถไฟช่วงนี้เราไม่จำเป็นจะต้องจองที่นั่งค่ะเมื่อเช็ครายละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ไปจ่ายเงินได้เลยจ่ายเงินก็คือใช้บัตรเครดิตนะคะหรือบัตร Travel Card ก็ได้แล้วตั๋วเนี่ยจะถูกเก็บอยู่ในแอป VY ของเราได้เลยตอนที่เราจะเดินทางค่ะมีรางรถไฟมีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเราเลยต้องเพิ่มการนั่งรถบัสนะคะจากเบอร์เกนไปยังดาเล่ก่อนอันนี้ทางบริษัทรถไฟเขาจัดหามาให้นะคะแล้วก็ค่อยต่อรถไฟจากดาเล่ไปยังวอสเราเข้าใจว่าหลังจากเราเดินทางไม่นานเขาซ่อมรางรถไฟช่วงนี้เสร็จแล้วนะคะ
ค่าตั๋วผู้ใหญ่ช่วงที่เราเดินทางนะคะจากเบอร์เกนไปถึงวอสเนี่ย257 น็อกก็ประมาณเกือบ900 บาทไทยค่ะตอนนี้เรากำลังเดินหาป้ายรถบัสที่มาแทนรถไฟของเราในช่วงแรกค่ะเข้าไปถามในสถานีดูค่ะอ๋อนี่เขามีป้ายในสถานีนี่สถานีเขาสวยอยู่นะแล้วดูป้ายใหญ่ตรงนี้ได้เลยคือตอนนี้รถไฟไม่มีวิ่งเลยนะคะถ้าจะไปวอสไปฟลอมไปออสโลให้ไปทางซ้ายถ้าไปอาร์นาให้ไปทางขวาเราอยู่ถูกแล้วค่ะสรุปคันนี้นะคะต้องมาฝั่งตรงข้ามสถานีเขาออกเสียงให้ฟังนะคะเราอ่านว่าเดลหรือดาลี่เขาบอกว่าให้เราลงที่ดอลละประมาณ1 ชั่วโมงนะคะไม่สับสนกันนะคะในช่วงปกติเราจะไม่ต้องนั่งรถบัสนะแต่ว่าเราจะสามารถนั่งรถไฟจากเบอร์เกนไปที่วอลส์ได้เลยถึงดาเละแล้วก็ดาเลแล้วก็เดินขึ้นรถไฟที่จอดรออยู่เลยนะดูก่อนว่าไปวอสนะ R40 อันนี้ค่ะ R40 ไปวอสไปอันนี้ไหมไปอันนี้ไหมมีสัญลักษณ์รถเข็นเข้าอันนี้ดีกว่าไปค่ะจากตรงนี้เรานั่งรถไฟไปอีกประมาณ35 นาทีค่ะก็จะถึงวอสเส้นทางเริ่มสวยขึ้นแล้วนะคะเนี่ยวันนี้ฟ้าใสด้วยเดี๋ยวรถบัสที่เราจะต่อจากวอสไปกัตเวนเกนนะคะเราจะจ่ายเงินสดกับคนขับก็ได้แต่ว่าเราเลือกที่จะใช้แบบสังคมไร้เงินสดนอร์เวย์เขาอินเทรนด์แบบนี้อยู่นะคะเราก็ใช้แอปที่ชื่อว่า Sky นะคะ SKYSS เราก็จะเข้าไปจองตั๋วกันในนี้เขาจะแบ่งตั๋วรถบัสอะไรพวกนี้เป็นโซนนะคะเราจะต้องจองจากโซน E ไปโซน J มันก็คือจะเป็นวอสกับกัตเวนเกนอยู่คนละโซนกันเราสามารถเลือกซูมแมปแผนที่เข้าไปดูก็ได้นะคะว่าจุดที่เราจะไปมันอยู่โซนนี้ถูกต้องไหมแล้วเราก็เลือกจำนวนคนที่เดินทางนะคะถ้ามีการจองตั๋วเด็กตั๋วผู้ใหญ่หรือแบบหลายๆคนเนี่ยบางทีก็มีส่วนลดด้วยนะในแอปเราสามารถจ่ายด้วยเครดิตการ์ดหรือทราเวลการ์ดได้เช่นเดิมค่ะรถบัสเนี่ยมันไม่ได้ระบุคันระบุรอบอะไรนะคะมันแค่เป็นการขนส่งสาธารณะรวมๆในโซนนี้ถึงโซนนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจองก่อนล่วงหน้าแค่2 นาทีนะคะเพราะว่ามันต้องรอตั๋วให้ใช้ได้เนี่ยคือรอหลังจากเราจ่ายเงินประมาณ2 นาทีแล้วก็ตั๋วเนี่ยจะมีอายุอยู่1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะคะก็อย่าจองล่วงหน้านานเกินไปค่ะเอาไปเลยค่ะน่าจะไปทางซ้ายนี่ค่ะตรงไปมาถึงวอสกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรีบกันหน่อยเพราะอยากจะไปรถบัส950ให้ทันรอบที่ต่อมีเวลาต่อเพียงแค่8 นาทีค่ะจริงๆแล้วถ้าเราตกรถบัสรอบนี้ก็ยังมีรถบัสรอบต่อไปอีกรอบหนึ่งที่เราสามารถไปได้นะคะแต่เราจะไปมีเวลาต่อจากกัตเวนเกนที่ไปขึ้นเรือล่องฟยอร์ดมีเวลาน้อยหน่อยเราก็อยากจะมีเวลาลองเดินเล่นแถวกัตเวนเกนสักเล็กน้อยค่ะนี่ลิฟต์นะคะป้ายรถบัสนะคะเราต้องลงจากชานชาลารถไฟไป1 ชั้นแล้วพอออกไปหน้าสถานีก็เลี้ยวไปทางซ้ายนะคะเป็นป้ายแพลตฟอร์ม B ของรถบัสเบอร์950ซ้ายค่ะหรือเปล่าเจอตัว B ยังคะน่าจะซ้ายเนี่ยแหละอันเนี้ยที่ขึ้น
ทันเปล่าเนี่ย 950 นะคะ leave when will you leave I leave it now. oh 4 p.m. Yes. okay 10 minutes Yeah. โอเคไปขึ้นนะคะ ออกเลย ออกเลยอ๋อทันพอดี อันนั้นนั่งถ่ายฟอร์มเอป่ะหนูออกเลย ใช่ มีแต่เราเลยอ่ะ ถามเขาว่าเมื่อไหร่ออกเขาบอกว่าจะออกใน0นะคะตอนแรกก็ฟังนึกว่าอะไรโอก็คืออีก0 นาทีออกคือนี่แหละเวลาออกของรถแล้วค่ะพอดีเราจะนั่งรถบัส 950 จากวอสไปกัตมันเกนใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงนะคะระหว่างเส้นทางเราก็จะได้พบทั้งแม่น้ำน้ำตกภูเขาต้นไม้เป็นธรรมชาติที่สวยงามของนอร์เวย์รวบรวมไว้ได้ครบจริงๆในเส้นทางนี้นะคะเป็นลุงที่น้ำตกป่ะมาถึงแล้วนะคะกัตวันเก้นตรงท่าเรือ วิวแบบวันนี้ตายไปเลยนะ ฟ้าใสมากให้ดูทางนู้น ดู ที่ท่าเรือของกัตวันเกนเนี่ยจะมีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารมีห้องน้ำมีร้านขายของฝากอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าถ้าใครมีเวลาเยอะหน่อยอยากจะไปเดินเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไวกิ้งเขาก็มีที่เรียกว่าไวกิ้งวัลลี่นะคะสามารถเซิร์ชดูใน Google Map ได้เรามีเวลาประมาณ45 นาทีเราเดินเที่ยวถ่ายรูปแถวๆท่าเรือเฉยๆค่ะเราจะต้องจองตั๋วเรือตรงนี้นะคะที่จะล่องแนวรอยฟิยอร์ดเนี่ยในเว็บชื่อว่า Norway Base นะคะเราเข้าไปใน Things to Doไปที่ Fjord Cruise เขาจะมีอยู่ประมาณ4 cruise นะคะให้เลือกที่เป็น Narroy Fjord นะการจองเรือล่องฟยอร์ดเราก็ต้องดูดีๆนะคะว่าเราจะนั่งจากกัตเวนเกนไปที่ฟลอมหรือว่าจากฟลอมมากัตเวนเกนนะคะต้องจองให้ถูกนะคะแล้วก็ของเราเนี่ยเป็นกัตเวนเกนไปที่ฟลอมนะราคาเท่ากันทั้ง2แบบนะคะเดินทางย้อนทางไหนก็ได้ราคา555น็อกตอนที่เราจองแต่ตอนนี้รู้สึกจะขึ้นไปประมาณ600 กว่าน็อกแล้วค่ะวันนี้เราจองเรือรอบ5 โมงครึ่งตอนเย็นนะคะแต่ว่าแสงตอนนี้ยังดูเหมือนบ่ายๆอยู่เลยเนาะก็คือช่วงตอนเมษาเนี่ยเริ่มเข้าฤดูที่แบบกลางวันมันจะยาวแล้วพระอาทิตย์ตกประมาณ20 ทุ่มครึ่งค่ะ private น่าจะ private เลยอะ โอ้ย private ตะกี้คนที่ลงมาจากเรือเขามาจากฟลอมกันค่ะมีเยอะเลยจำนวนเยอะเลยแต่พอของเราเนี่ยขาที่ไปจากกัตเวนเกนไปฟลอมคนน้อยมากแทบจะได้เป็น private boat เลยการเดินทางขึ้นรถลงเรือของเราในวันนี้จริงๆเขาดีไซน์ให้เราสามารถเอากระเป๋าเดินทางไปได้นะคะแต่ถ้ามีน้อยใบก็สบายกว่าเนาะมันจะมีที่เก็บกระเป๋าเดี๋ยวตรงนี้ค่ะช่องเดี๋ยวช่วยยกนะภายในเรือก็จะมีห้องที่เป็นอาหารนะคะแล้วก็มีที่ให้นั่งทานอาหารได้เขาห้ามนำอาหารจากข้างนอกมานะคะเดี๋ยวพาไปสำรวจอาหารเขาหน่อยอย่างคุกกี้ก็29น็อกมัฟฟิน43น็อกฮอทดอก66 72พานินี่แฮมชีส95พิซซ่าสไลด์62แล้วก็มีพวกเค้กราสเบอร์รี่ชีสเค้กดูน่ากินราสเบอร์รี่ชีสเค้ก64
เราจะใช้เวลา2ชั่วโมงนะคะบนเรือล่องฟยอร์ดอันนี้จะนั่งอยู่ข้างในจิบกาแฟชมวิวผ่านหน้าต่างบานใหญ่ก็ได้แล้วก็ในเรือเขาจะมีจอคอยบอกข้อมูลของจุดที่เรือกำลังวิ่งผ่านไปนะคะจุดที่สำคัญก็จะมีข้อมูลเล่าให้เราฟังสำหรับเราก็ใกล้เวลามื้อเย็นนะคะเราก็เลยทานอาหารคาวกันบนเรือซะเลยถึงแม้ว่าเราจะมองวิวผ่านกระจกบานใหญ่ในเรือได้แต่ถ้าอยากจะได้ฟีลของจริงต้องออกมาข้างนอกเท่านั้นค่ะระวังนิดนึงนะต้องกันหนาวกันดีๆเพราะว่าลมแรงพอสมควรตรงนี้เราอยู่ในเนรอยฟยอร์ดนะคะเป็นฟยอร์ดที่เป็น UNESCO World Heritage ด้วยนะคะเป็นฟยอร์ดที่สวยงามมากถึงแม้เราจะเคยไปฟยอร์ดที่นิวซีแลนด์อะไรมาแล้วเรารู้สึกว่าที่นี่มันอลังการคูณ2คูณ3ขึ้นไปสังเกตไหมคะเราให้ได้ยินเสียงมีแต่เสียงลมเนาะแล้วก็มีเสียงคนพูดคุยกันนิดหน่อยแล้วก็มีเสียงธรรมชาติเสียงนกอะไรเงี้ยเราไม่ได้ยินเสียงของเครื่องยนต์เรือเลยค่ะเพราะว่าเรือที่นี่ที่ใช้วิ่งเนี่ยเป็นเรืออิเล็กทริกโบ๊ทเป็นเรือไฟฟ้าใช้พลังงานไฟฟ้าล้วนเพราะฉะนั้นไม่เกิดมลพิษทั้งจากการเผาไหม้น้ำมันแล้วก็มลพิษทางเสียงก็ไม่มีเลยเราว่าเวลานี้เป็นเวลาดีมากสำหรับการล่องเรือนะคะใกล้พระอาทิตย์ตกเนี่ยแสงสวยมากเดี๋ยวจะเห็นพระอาทิตย์มันสาดเป็นแสงสีทองอ่ะถ่ายรูปก็สวยดูวิวก็สวยไปหมดพอเราสังเกตเห็นเรือเริ่มเลี้ยวนะคะให้เรารู้ว่านี่คือจุดสำคัญนะจะไปฟังข้อมูลข้างในก็ได้หรือว่าจะฟังเราก็ได้นะคะจุดนี้เป็นจุดที่3ฟยอร์ดมาเจอกันเนาะทางซ้ายก็เป็นฟยอร์ดหนึ่งนะคะตรงนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปอีกฟยอร์ดหนึ่งนะคะไม่แน่ใจเป็นออแลนด์ฟยอร์ดเปล่าหรือว่าแนรอยฟยอร์ดทางที่เรากำลังจะเลี้ยวไปตะกี้คือออแลนด์ฟยอร์ดค่ะส่วนทางขวาที่เราผ่านมาที่เห็นในกล้องตอนนี้คือแนรอยฟยอร์ดระหว่างทางก็จะมีแวะได้บ้างเหมือนกันนะคะตรงนี้คือหมู่บ้านอันเดอร์ดาวหมู่บ้านนี้เราสามารถมาแวะเที่ยวหรือว่าจะมาทำเป็นเดย์ทริปก็ได้นะคะหรือจะมานอนก็ได้เป็นหมู่บ้านที่สีสันน่ารักดีทีเดียวพอถึงหมู่บ้านอันเดอร์ดาวนี่ก็ใกล้จะถึงเมืองฟลอมแล้วค่ะเรามาถึงจุดหมายคืนนี้ที่จะเป็นที่นอนของเราค่ะคือเมืองฟลอมนะเมืองฟลอมเป็นเมืองเล็กๆเล็กมากจริงมีประชากรอยู่ประมาณ300กว่าคนนะคะแต่ว่ารับภาระหนักกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะเป็นจุดหมายของเรือนะเขาบอกว่าประมาณ160ครูซต่อปีนะคะนักท่องเที่ยวนี่ประมาณ400,000 กว่าคนต่อปีเมืองฟลอมก็เลยเป็นเมืองเล็กๆไม่ได้มีอะไรมากนอกจากส่วนมากก็เป็นโรงแรมเป็นที่พักนะคะมีร้านอาหารนิดหน่อยแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์นะคะเกี่ยวกับฟลอมเรลเวย์ก็คือเส้นทางรถไฟสายฟลอมนี่ค่ะเป็นเส้นทางสำคัญเส้นหนึ่งส่วนหนึ่งของนอร์เวย์ในนัทเชลซึ่งเราจะเดินทางต่อพรุ่งนี้แล้วเราจะมาเล่าความสำคัญของเขาให้ฟังกันเราเดินไปแวะคูปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งเดียวของฟลอมนะแล้วก็ไปซื้ออาหารเย็นกันได้นิดหน่อยแล้วก็เดินไปที่พักของเราค่ะบ้านหลังสีเหลืองนี่นะคะที่พักเราคืนนี้บ้านที่เราจองเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่ที่สุดของที่ฟลอมแคมปิ้งเลยค่ะตอนปกติเนี่ยเขาจะต้องให้จองอย่างน้อย3คืนขึ้นไปนะคะแต่ว่าเราอีเมลมาถามเขาแล้วเขาก็อนุญาตให้เราเป็นพิเศษว่าให้เราพักแค่1คืนได้
แต่ว่ามันก็จะมีค่าบ้านกับค่าทำความสะอาดซึ่งค่าทำความสะอาดก็สูงพอสมควรค่ะบ้านนี้ก็เป็นบ้าน3ห้องนอนนะคะแล้วก็มีห้องครัวมีห้องน้ำเครื่องซักผ้าอะไรแบบใหญ่มากเลยค่ะที่เห็นในกล้องนี่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะเราเองค่ะกำลังจะออกไปตามล่าหาแสงเหนือดูสักหน่อยถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าฟลอมเนี่ยมันอยู่ทางใต้ของนอร์เวย์แล้วนะคืออยู่ค่อนมาทางใต้โอกาสเห็นแสงเหนือหรือออโรรามันค่อนข้างน้อยมากแต่ว่าเราเห็นฟ้าตอนกลางวันมันใสสุดๆไม่มีเมฆเลยสักก้อนเราก็เลยอยากลองลุ้นดูบ้างค่ะตื่นมาตอนเที่ยงคืนตี 1ตี 2เนี่ยมาเอากล้องยกมาส่องท้องฟ้าดูก็ไม่เห็นอะไรนะคะเป็นอันว่าอกหักอรุณสวัสดิ์ค่ะเช้านี้เราออกเดินทางกันต่อนะคะเราจะเดินทางจากฟลอมไปที่ออสโลเมืองหลวงของนอร์เวย์กันเราเริ่มจองรถไฟนะคะด้วย VY เหมือนเดิมนะคะเข้าไปในแอปแล้วก็เซิร์ชว่า travel from Flom นะคะแล้วก็ไป travel to Oslo S นี่ก็คือ Oslo Station นะคะเลือกเหมือนเดิมนะคะเป็น one way แล้วเราก็จะไปเลือกเวลาเลือกวันที่แล้วเวลาเราอยากออกแต่เช้าใช่ไหมเราก็เลยลองใส่ว่าเนี่ย 7:15 นะคะแล้วดูว่ามีรถเที่ยวไหนที่ออกหลัง 7:15 บ้างอันนี้ก็จะเป็นรถเที่ยวที่เราไปเลยค่ะก็คือจะเป็นออก 8:25 นาทีจากฟลอมขบวนแรกที่เราจะนั่งนะคะคือจากฟลอมไปเมียดอลเป็นฟลอมบาน่านะคะแล้วก็จะต้องไปรอที่เมียดอล49 นาทีเพื่อไปต่อรถไฟ F4 เป็นรถไฟที่วิ่งทางยาวนะวิ่งจากเมียดอลไปออสโลเลยอันนี้ขบวนนี้จะนั่งยาวที่สุดค่ะรถไฟที่นั่งยาวเนี่ยเขาจะมักจะให้จองที่นั่งนะคะอันนี้เขาก็จะให้สามารถเป็นราคาที่รวมกันจองที่นั่งเลือกที่นั่งไปแล้วส่วนฟลอมบาน่าเนี่ยไม่ต้องจองค่ะแต่ว่าที่เป็นเมียดอลไปที่ออสโลเนี่ยจะให้สามารถจองที่นั่งได้หรือถ้าใครอยากจะนั่งเป็นตู้ส่วนตัวขบวนแบบเป็นห้องส่วนตัวเนี่ยก็บวกเงินเข้าไปอีกเราจองแบบสแตนดาร์ดธรรมดานะคะคือแค่ระบุที่นั่งแล้วก็สามารถเลือกเชนซีทเพื่อเปลี่ยนที่นั่งได้ด้วยนะคะอยากจะนั่งฝั่งซ้ายฝั่งขวายังไงหรือว่าอยากจะนั่งใกล้ห้องน้ำใกล้ที่วางกระเป๋าสัมภาระเราจะได้เฝ้ากระเป๋าได้อะไรเงี้ยก็ได้นะคะหลังจากเลือกที่นั่งก็ตรวจสอบการจองให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กดชำระเงินได้เลยตั๋วเดินทางอันนี้เราก็ควรจะจองล่วงหน้านะคะเราจองล่วงหน้าประมาณ2 เดือนเพราะว่าคนเดินทางเส้นทางสายนี้กันเยอะเลยล่ะเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของนอร์เวย์ในนัทเชลเนาะแล้วก็เราจองผ่านแอปเนี่ยตั๋วเราก็จะเข้ามาในแอปด้วยเข้ามาในอีเมลด้วยเราสามารถเปิดตั๋วจากแอปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ตรวจตั๋วจากในแอปได้เลยค่ะวันนี้ตอนเราจองตั๋วเส้นทางนี้นะคะในเดือนเมษายนเนี่ยจากฟลอมไปเมียดอลแล้วไปออสโลเนี่ยได้ 811.5 น็อกต่อผู้ใหญ่1คนนะคะเราคิดว่าถ้ารีบจองเร็วเนี่ยมันจะยิ่งราคาถูกนะเพราะว่ามีหลายๆคนเหมือนกันที่บอกว่าตอนนี้ราคารถไฟมันสูงมากเลยนี่สายซีนิกเขามีคนเช็ดกระจกให้นะคะความยาว 20.2 กิโลไต่ระดับความสูง 864 เมตรชันที่สุด 55%ค่าความชัน 55% ทำให้ฟลอมเรลเวย์หรือว่าเส้นทางสายฟลอมนี้เป็นเส้นทางรถไฟที่ชันที่สุดในโลกค่ะเราเดินทางกันจากฟลอมไปเมียดอลเนี่ยประมาณ20 กิโลเมตรเท่านั้นแต่ว่ารถไฟจะวิ่งช้าๆนะคะให้เราได้ชมความงามของเส้นทางที่เขาว่าเป็นเส้นทางรถไฟที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งในนอร์เวย์เดี๋ยวจะมีน้ำตกนะคะสูง140 เมตรชื่อโรโจอันเดอร์โฟเซนสูงเท่าไหร่140 เมตรโอ้แวบเดียวฉันขี้อายเหลือเกินนี่ได้นี่มาแล้ว
โห ก็คืออันที่มองเห็นไกลๆตะกี้โรโจอันโดฟอสซิลตลอดเส้นทางเราจะเห็นหุบเขาแม่น้ำนะคะฟยอร์ดแล้วพอเราเริ่มไต่ระดับสูงขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะเห็นทัศนียภาพที่เปลี่ยนไปเป็นหิมะมากขึ้นเรื่อยๆค่ะโอ้สวยมากอันนี้จะมี 5 minute stop นะคะ ให้ไปดูน้ำตกนี่ที่ยังไม่ตกเท่าไหร่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ ถ้าเป็นในช่วงหน้าร้อนนะคะน้ำตกจอร์จโฟเซนแห่งนี้นะคะจะน้ำแรงมากหรือไอน้ำพุ่งขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะมีบางทีจะมีโชว์ของผู้หญิงมายืนร้องเพลงบนชะง่อนหินตรงนี้ด้วยตอนนี้น้ำเรามีให้เห็นเบาๆแค่นี้นะคะแต่ก็สวยงามไปอีกแบบนะสำหรับตอนที่เป็นหิมะเขาจะหยุดให้เราเพียง5 นาทีนะคะแล้วก็ต้องกลับขึ้นรถละลืมบอกนะคะว่าสำหรับขบวนฟลอมบาน่านั้นเราไม่ต้องจองที่นั่งนะแล้วพอขึ้นไปก็เลือกที่นั่งได้เลยเรามีหลายคนเราก็เลยถือโอกาสจองที่นั่งคือนั่งทั้ง2 ฝั่งเลยเพราะเราไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนจะสวยกว่านะคะแล้วเราก็เลยเดินไปเดินมาสลับไปมาเพื่อถ่ายรูปทั้ง2 ฝั่งเลยล่ะเราว่ามาเที่ยวช่วงนี้ก็ดีนะคะได้เห็นทั้งภูเขาที่เป็นสีเขียวบ้างแล้วก็เห็นภูเขาหิมะด้วยเมื่อเราขึ้นมาสู่ที่สูงซึ่งเราจะใกล้ถึงสถานีเมียดอลแล้วค่ะสุดทางของฟรอมบาน่าคือเมียดอลนะคะรถไฟจะจอดอยู่ตรงนี้อีก 3-4 นาทีแล้วก็จะย้อนกลับไปที่ฟลอมเหมือนเดิมเรารอรถไฟรอบต่อไป 10:04 นาทีเพื่อไปออสโลนะคะเราต้องรอต่อรถไฟที่นี่ถึงประมาณ40 กว่านาทีนะคะสถานีเมียดอลนี่เป็นสถานีเล็กนิดเดียวนะคะที่นั่งก็มีไม่เยอะแต่ก็มีคาเฟ่นะที่เราจะสามารถซื้อเสบียงแล้วก็มีห้องน้ำให้เข้าได้รถไฟขบวนสุดท้ายสำหรับเส้นทางนอร์เวย์อินนัทเชลของเรามาแล้วค่ะอันนี้เป็นขบวนที่วิ่งยาวที่สุดเลยนะ5 ชั่วโมงจากเมียดอลไปถึงออสโลเป็นรถไฟไปออสโลนะคะนั่งกันยาวๆ5 ชั่วโมงแน่นอนว่ารถที่วิ่งทางไกลแบบนี้ก็จะต้องมีเสบียงขายนะคะเขาจะมีตู้เป็นตู้อาหารเลยนะแล้วก็มีเมนูที่เราสามารถสแกน QR code เพื่อดูได้ว่าเขามีอะไรขายบ้างที่ตู้อาหารแล้วก็แน่นอนมีห้องน้ำอะไรสะดวกทุกโบกี้นะคะคราวนี้วิวของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนจากหิมะนะคะแล้วก็จะค่อยๆเป็นเหมือนซัมเมอร์มากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเห็นมีส่วนที่เป็นหิมะเริ่มละลายน้ำแข็งเริ่มละลายแล้วก็พอลงไปเรื่อยๆก็จะเป็นหน้าร้อนที่เริ่มมีหญ้าเขียวๆให้เห็นบ้างค่ะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าสมมติว่าใครที่อยากจะเดินทางจากเบอร์เกนไปออสโลหรือจากออสโลไปเบอร์เกนโดยที่ไม่ต้องเดินทางตามเส้นทางนอร์เวย์นะเชลที่มีการเปลี่ยนลงเรือขึ้นรถบัสอะไรมากมายตามเส้นทางที่สวยงามเนี่ยอาจจะเลือกใช้รถไฟขบวนนี้ค่ะนั่งโดยตรงเลยจากเบอร์เกนไปออสโลหรือออสโลไปเบอร์เกนได้เลยเข้าใจว่าใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมงนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเส้นทางนอร์เวย์อินนัทเชลที่เราพากันเดินทางมากันจนใกล้ถึงออสโลปลายทางของเราแล้วเราได้บอกวิธีการจองการเดินทางอย่างละเอียดนะคะถ้าใครมีอะไรสงสัยอาจจะย้อนกลับไปดูที่เราทำคลิปให้หรือว่าจะสอบถามมาทางคอมเมนต์ก็ได้นะคะหรือหลังไมค์อะไรมาก็ได้เราก็จะพยายามช่วยตอบเท่าที่จำได้นะคะสรุปค่าใช้จ่ายให้อีกทีสำหรับการเดินทางนอร์เวย์อินนัทเชลของเราจากเบอร์เกนไปออสโลที่ช่วงที่เราเดินทางเนี่ยเรา
เราใช้ค่าใช้จ่ายไปประมาณ 6,715 บาทอันนี้รวมค่าส่งกระเป๋าจากเบอร์เกนไปออสโลด้วยนะคะเกือบ 1,000 บาทต่อคนเพราะเราส่ง3ใบหารกัน4คนนะตอนนี้ดีเลย์มา45 นาทีนะคะยังรอสัญญาณให้สามารถเข้าไปจอดที่ออสโลได้อยู่เลยเป็นการเดินทางที่ยาวนานมากสำหรับนอร์เวย์นัทเชล รถไฟเราดีเลย์ไปประมาณชั่วโมงกว่าเลยค่ะไม่รู้เกิด technical error อะไรเหมือนกันนะท้ายที่สุดเราก็เดินทางมาถึงออสโลสเตชันโดยสวัสดิภาพนะคะถึงแม้จะช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรหลังจากนั้นเราก็เดินไปที่พักของเรานะคะออสโลซิตี้บ็อกซ์ออสโลนะคะเดินไปจากสถานีไม่ไกลค่ะประมาณไม่ถึงครึ่งกิโลหลังจากเช็คอินด้วยตัวเองแล้วนะคะกระเป๋าเราจะอยู่ในห้องที่เป็นออฟฟิศนะคะโฮสต์ออฟฟิศให้เขาไปเอาในโฮสต์ออฟฟิศนะคะที่ส่งมาจากเบอร์เกนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเข้าห้องกันไปดูห้องกันนะกระเป๋าที่เราส่งมาล่วงหน้าจากเบอร์เกนก็มาถึงเรียบร้อยทุกใบโดยสวัสดิภาพค่ะแล้วเราจะออกไปเที่ยวออสโลต่อแต่ขอเป็นตอนหน้านะตอนหน้าเราจะพาไปเที่ยวเมืองหลวงของนอร์เวย์นั่นคือออสโลนะคะเมืองใหญ่อันดับที่1แล้วเราจะขอพาไปดูบรรยากาศเบอร์เกนที่เราได้เที่ยวอีกครึ่งวันด้วยเช่นกันนะคะเอามาเปรียบเทียบซิว่าเมืองอันดับ1อันดับ2เขามีความแตกต่างมีเสน่ห์อะไรของเมืองบ้างแล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับ JP on the go นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ